เจ๊อยากได้คลิปหรือเอารูปล่ะมีใครขึ้นไปแล้วกลับลงมาไม่ได้ไหมพี่ พี่ผมฝากเลยเฮ้ยไม่หิวข้าวเหรอ ไปเลยกดดันนะกดดันมากกว่า อะไรนะตรงไหนพี่อันนี้ด้วยเหรออันนี้ไม่เป็นไรอันนี้